นี่บรรยากาศงานแข่งเรืออำเภออากาศนนท์นะครับบุญเดือน10ของชาวอำเภออากาศนนท์จังหวัดสกลนครนะครับระหว่างวันที่11 ถึง 13 กันยา 2562 ครับทีนี้ก็มีการแข่งเรือยาวเล็กยาวใหญ่ครับซุ้มครับซุ้มนี่คือซุ้มเรือไฟครับซุ้มเรือไฟกำลังทำครับมีการไหลเรือไฟสลับตอนเย็นนะครับผมนะครับแต่ละกลุ่มต่างๆนะครับผมช่วงนี้วันนี้ก็วันสุดท้ายของการแข่งขันเรือยาวใหญ่ครับตอนนี้แข่งเรือยิงเล็กครับยิงเล็ก30 ปีพายนะครับสลิมทองครับอันนี้กรรมการกำลังจะปล่อยเรือนะครับดูนะครับเรือเหยียบดึงครับดูเลยครับจะไม่เลยเพราะห้ามไหลเสียเอามาครับทางด้านดูส่วนจับหน้าเหยียบดึงระวังออกตัวแล้วครับนี่ออกครับอันนี้ต่อหน้าต่อตาให้เราจะทานเลยนะครับไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับครับนี่ครับเรือยาวใหญ่ครับไปแล้วครับเรือมีเรือหางยาวตานะครับช่วงนี้ครับครับจะมีแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวตามเรือครับผม